เอ้ยสบายดีว่าไก่ตัวมันจะขายถึงพวกอะเป็นไรลูกค้าพี่ดูอ่ะมันเป็นตุ้งทำไมไม่ใช่ไหนบางคนอีกครั้งเลยวะยกขาไปข้างหน้าซื้อแต่ว่าไปหันหลังตลอดเลย